กราบกราบกราบบัดนี้วันที่27พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่27แล้วของการสวดมนต์ที่ข้าพเจ้านางกัญญารัตน์บัวศรีขอถวายสินสดสาธยายพระสูตรพระบริรัมย์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยบทที่1บทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาอะระหังภควันตังวิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิบทที่3บทบูชาพระบดีพิณะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังมรณิพุตโตหุเนหิรนามาโนทานิปรมิหิจติสติยาวชิวังหะวสังธรรมังสังฆสารนังคโตปุเชมิตันนาตยังธรรมังจรามิสตินาบทที่3บทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเลสุตราขจัตุเทวตาสัตธรรมังมุนิราชสัสสุนันตุสักกะโมกขังสักเกกะเมจารูเปคิริจิกรัตเตนจารุเขมมาเนจิเปโรเตจักะเมจารุวนะกะหะเนเขวัตุมะเกเตปุมาเจจันตุเทวาชะระตารุวิสัมเมขะคะนะปะนาคาติทันตาสันติเกยามุนิวารวัจจนังสัสสะวะเมสุนันโตธัมมะสวนะกาโรยัมมะทันตาธัมมะสวนะกาโรอะยัมมะทันตาธัมมะสวนะกาโรอะยัมมะทันตาบทที่4บทสวดบุพภาคานามาคานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บทสวดไตรสรณคมนปทาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังกัญญพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวะเทนะโสติเมหุตสัพพทานาทิเมสรณังกัญญธัมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวะเทนะโสติเมหุตสัพพทานาทิเมสรณังกัญญสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวะเทนะโสติเมหุตสัพพทาบทที่7บทสวดติรัตนปะนามคาถาพุทธนาเมรตภูตสริรจิตังนามานาเมรตภูตวิสุทธิสารังนาเมรตภูตสุสีริติติเอตังนาเมริรัตนังรัตนายาวะหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังโยยายุตกุณโยภาวะสาภวิตังสุมิยธรรมปิตเทวยสติชันเตเอกังวินาทตุเรสมัสสัมภเวนะโรเกกัจจจิเรนสัพพะตุภูตังอมิรยาวิโสยังอตุติสทังนิมิบันทิเหิ วิจารรูปังรูปัมหิเฮอัตันตุภาภริยังเยสันติตุตวิจิชังกุณากายตยานามิหิเยวะยันนตยาวิสุสุธัมปิสมุสตังมนัสสิสุทัพพสสะตถานังปุญญติกสมุสัมมาปุญญาภูมังโมขะปะโมจนะโมขะสรนังกตานังปุชระเหสุบรมังพิปุชนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปะอิสยทังสัมมากิเรสัมมาโรเนสิทธิยาจัสสะทุหิอันโทสะเรหุปัสสานิยังปานิหิจาวิสรนังขมานิเยเมวะทัสมาหิตังปิรัตนังสรนังอัตตมหะทัตติงทิวังคานานิโสสามานาปุเจมัจจาวิสสตังโสปันสะเนตาทัตานุปัจจาริยาทัทธารตจาปุญญนะทัตถาสุตาเถนะสุขีปะเวโวเตชะนะทัสสะจัสสัทธาภิสุปฏิโหนตุโยจะเยจะธรรมหัมหิปนามาภูโตโรกุตสัมมาโยยะโตสุโภชังโสปนิจจายาอายัมปิโหนตุวัตถุตเยบริจิตโตสุปสาสการโรบท8นามการบทสวดที่8บทสวดนามกรสิทธิคาถาโยจะโกมามหมาปะทะโกสัมมาพุทโธสุขโตวิมุตโตมรัสสะปัสสะวินิโมจิยันโตปะเปสิขิมังยันตังวินัยยังพุทธังวิรัตังเสสันมามิโรกัสสนาทันจาวินัยกัญญาตันเตชะสัตติยสิทธิโหนตุสัมพันธ์ยาราอวินาศมินตุจโมจโยวิยตัสสะสัทโทสะเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังในการนิโยธรรมรัสสะทาริสัตตวโหตันติโกโรสิโนธรรมวรันตังศิรสันมามิมหาปัทรังอวสันตตาหังนันติสัตยสิทธิโหนตุสัมพันธ์โยรา วินาศมินตุสัทธมมาเสนาสุขตาโยโหกัสสะปะปูปะกิเลสัจเจตาสันโตสุยังสันตินิโยชโกจาสวากาสัทธมังวิจิตังกโรติสังขวิรันตังเสสันมามีปุถุโพธังเสสัมมาทิจริงสัจเจสัจเจสิทธิโหนสัมปันโยราวินาศมินตุบทที่8บทสวดนามการะอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหิเสโนนะโมตัสสะธัมมัสสะวะตัสสะ
เอนิธานโมมหาสังฆสาปีวิสุทธสีรติปิโนนะโมมัสสารารัสสารัตนยัสสะโสกังนะโมมาปาติทัสสะสัพพทุยาสปินะโมโกราปะภะเวนะวิคัจจะอุตปัทุวานะโมโกรานุภะเวนะสุปฏิโหตุสัพพทานะโมโกรัสสติเชนะวิธีมหิโหมิเชตวา วันที่11มหาสมัยสุดเอเมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสเกจุวิหารติกปิโรวัตถุสมิวหามเนมาตาปิโกสังเนรตุติมินามาเตหิปุโสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิสัจหิจโรกัตตุหิเตวะสยะปุยนาตานิปิตาหุนติภวันตังนายามิโกสังฆะตะโกตตุนันตุตวะสักกายิกานังเทวนานิตาสังโฆเสยังภควาสเกจุวิหารติกปิโรวัตถุสมิวหามเนมาตาปิโกสังเนรตุติมินามาเตหิปุโสเตหิสเปหิวะAlahante hita hita roka hata hita wata ye puya na sani pati ta handi pakubantang tasana ya biku sang hanta ya no nama ya miye na pakwa ya no pasang ma ya ma pasang mi sama pakwa to sani ya pati ta hana pa ya pati ada kota te pata ya sabi ya ma parwa udah sami si tongwa pa pasara ya pasari tongwa asami si ya wa su pa se su sa hita pakwa to para to pa to hang so ada kota te pata to pakubantang pa pati to pa tang hang so ya ka man hita ko ya te pata pakwa to sandi ke mang harang pasi mahasama ya pa manda suming Ewa kaya sa mga kata mga imang naman sa mayang kita yewa para sika sa mante atau ko para sika ta ko bato sa mga rang pasi tatapi ko bato nga tang sindi ta sa no juga makang so Ahora ti manita ni keto ba yin hani yara kanti bandita ti atau ko para sika ta ko bato sa mga rang pasi ito ba kirin ito ba bari kang yura kung sa mani sa te tara te suta para ko bata sa tanto sa te atau ko para sika ta ko bato tani ke mga rang pasi Ega butang sana kata saya ada kabar santai bahaya bumi bahaya manusia tu yang saya bagai yang puri-puri santai te ada kupu babi gua mantai se ya punya nabi kebiasa tu suruh kata tu sudah betasan ni pada tahun kita sakatang asana ya bisu tangan dah Iya bika baya hiya sunga tita matana ngar hanto sama taputa te zambi pako bantana kita barra ma ibe taputa ani bati da hiya sunga ya tapi ma ya hangi tara hiya bide piko bibo bisante ana kata matana ngar hanto sama taputa te zambi pako bantana kita barra ma ibe taputa sani pati ta bisante te ya tapi ma ya hangi tali hiya siki sami piko be ya baka jangan nama mi kita ya sami piko be ya baka jangan nama mi tedi sami piko be ya baka jangan nama mi tang suna sa sa kamane sita lupa sa si sa fi ya mame tedi te piko popo wato banca sosong pako baca ta bota Ikaw ka manukan sa amin yata pumata sa tita. Yes, ita kiri ka parang bahisa ta sa mahita pa susi. Kapag sa lina raw sa amin naman no. Naman sa sabi sabi ba santi na mo nabila. Tuyo pan sa sa tayo sa babene ka pila patawi. Tato man tayo sa sabag kesa rin dati. Baka jabi ka natin minsan na sa subuwa. Ita tama makarong sa tawa po sa sanang. Sampai tulo ko niya ng mano sana sana ibigay sa mata ko sa ring sa tangi ke sa sana mano sana masasuko ibigay na mata ko sa papapahawong sa pangabiya niya papa kita pa na sa kumata to matay sa ta sawa ke sa na te de baga jabi tan na sana tapi yo ibang kita ji sa mikiro yo ko so sa ta sa baja kapo makabiro batawa iti man to de mata man man do ya sa mana manabi kamong bigo na sa medyo mana sa imabata ya kanana tamanino iti man to de mata man to ya sa mana manabi kamong Iwana kami mana sa kiba bisa saya kan hana taman nino iti man tayo teman teman man to hasi na mana mana bi kamu biyo na teman teman na iti sa kan hana taman nino iti man tayo teman teman man to hasi no sama namin kamu biyo na teman teman may sama ta sa tayo kan hana taman nino iti man tayo teman to man to hasi na mana mana bi kamu biyo na teman teman ang kumulola sa kay ko biyo sa niwesa nang kaya sa hasang ya kanang bali pa sa te kumbiro sa kay ko so pa teman teman ang bali man tayo sa taro ko pa sa te Kada pa nangati pati mahala siya sa sisoa. Tapi sa sapaw, buwan na naman mapara. Hindi man sa sito man to. Manaman to yasa siya naman naman nabi kamo. Ewan na naman ting manasa kina siya siso. Sa biro ho tapos sa te. Kung mananangati pati mahala siya sa sisoa. Tapi sa sapaw, buwan na naman mapara. Hindi man to sito man to. Manaman to yasa sino. Manaman na siya. Mong piyo na sa miting man. Bitin man sa siso. Sa biro pa ko pa sa te. Nakanangati pati mahala siya sa siso. Tapi sa sapaw, buwan na naman mapara. Hindi man to sito man to. Manaman to yasa siya naman naman nabi kamo. Bihuna sa medyo mga utana sa sisara sa kubiro tapos sa sate ya kana ngati bari mahala sa siso Utabi sa sapaw bo ina na mama hora iti man to judi man to man to hasino ada mana api kamu pi kuna sa mente me nang belo me sang sa taro ko to ne na bilu hako paji me na bilu bako belo uto nang si sang sa taro te mahala sa samanta to to ri sa sama na atang so bani ka bedo bato be te sama ya mino sa mo men ni ka sa aya ugen to be ken to bidu to sa bidu to sa ha na no ka ma sai to cha kenu man huni man tu cha kana to ma men yo cha te ba su to sa ma sa di chita sa na kana po harora chota na so po Aku pancasi ko te batin paru turi ya basa sai te ni jara jana kan sa phasa ra chu pi mara manabi ka mo bi ko na so pi
samiting wana ataku nama naka zara sahata kapsara ara aku saya kaya devi yamuna tatala hata aku kaya saseno era manu mahana aku sopa kasa samiting wana yana kala sesa hasa rante bade sapa kibi tu tere kubi asa te wana sarpata ita tu wana yesa na mga bi anta kana kala sana mase mana to kimama kasibuto sana iba se yoba hanyanta nakaso pa na sana na magang subutang ita ba jira hate na samutang surarita Aruba soba sete ide manto jisa sino kana kancha mafi sama Asuratan na mesasa, ebajiti suti tabahan atau moti saha, atanda pada putana tapi pertama maka sana ya itu paling tenang nah hubungan apa kamu, kami juga sani pas kan tadi tuh nah kami mana apa tuh coba pas apa itu tuh coba kamu baru na tiba tuh moti jasa sasa, meta kurang kali aku coba jasa sino, tete sasa kaya sebenarnya nama nino, ini mentu ya sino mana kamu, itu nah kami mana, mentu jasa bahasa alita, asa mata tuh beja macam tuh sopan kan, macam tamaku pura kita sudah sobat nesa coba sudah makuburo kita nakatan ni buro kita wa aku manhabara haka basuna masobo seto ako bakabulin sa to kasi te sa kaya sa pera na tabanino hindi man to siti man taban naman to yung sino man naman nabi kamo iko nang samite manara ko sa puso ba sa makisugari bari sa kajaro sa umabu pa ni pasino baro na sa hata mata ato sa sino sa kalburo zira ako sa manesino kasi te sa kaya sa pera na tabanino hindi man to siti man taban naman to yung sino man naman nabi kamo biyo na kami manang sama na ano sama no sama kita betul sika aku mano baru sika aku bayo je baye joru je basi no baro kama baro ka su baye sa seno sa te sa kaya sa pera na tabanino di manto juti manto mano manto ya seno para mana pika mo pina sa mide mara suka ko rumah na aku kana sa ha o ta jaga ya pa mo kada ko to babu jaga na ta mata hora ka sa misa ka je sa seno ha ha ba sino yo si sa babu sa te sa te sa kaya sa pera na tabanino ide manto wana manto ya seno mana mana pika mo Iguana sampai mana miya tu jika jama ada kaca sasa ino nabi takara maseta so tina maca asomani mala tino aku ada aku baru nimita asite sasa kaya sampai nana kaman ino di mata suti mata wana mento ya sasa mana mana nabi kamu iguana sampai mana kita tete bani kaya sampai nana kaman ino di bayi na suti ya sisa saha bukan sasa tima kirang ukatin mana sawang lagi mau kota rana kang tang sama asita titang subah sama para mato jabut tadi mato saha sana aku meroti sasa Coba ka sa meeting manang sa hasa mamaro ka na mahama beauty ta dio to no di mento di sa mga years sa siso isa sa isara ako na cheka ba sa patay no sa sa masa to aka harito baru baru to sa pe ante dito si sa pamake maro sa napi kami panhasa kan sa mantiyang kita kan hata panhata lakina panhaman hubo sa manta baru baru sa mabumite sa ko titang iti ta sama hasano kan hasana pesa ye ina da mahasa sa rang kata mana pero bang ila pa busok ko mi kono nito sa bitu ko sa so batu tabati sangko to sa jang waste sa pangapinya jaba ko to mana ta ko mata to mati yesu ta sa ba ke sa sa tema da sa na kita to sana tapi ko tidak tapa makalungso to pa put sa nang bitara ke pamong sa no ba isa yung sa bibi sangka ya ya di tayo sa sino mo tadi sa habo din sa wakate sa ne suta ti bodi si ibo sa mangkala sutang at sa na sa para nang banditan sa sa na busa sa busa niya Nangit tamang kalbo tamang matiru pati dawa so sa bupe sa bunya taya sama si cha tamang kalbo tamang bahusan san si saman sabi na yo sa susigito pati ta si sa Eda makarmutamang matabitu ubataan ang ubatara sa sangkaho na kura sa kamanta. Eda makarmutamang kanan sa tamachoriya sa Anang kanan sa sangkaho na wacha. Ida mani ida makarmutamang orati birati papaman sa bana sa sanyamo. Apa mata sa tamisu ida makarmutamang Alabocha ni bato cha sunduti takutan yuta. Arena sama sama nang ida makarmutamang Hante yaso wasa sata namanan sa tasanang kalinat haman sa at itamang kalmutamang tapo sa pama Darian sa arisan sa natasanang nipana sa sikiriya sa itamang kalmutamang putra sa loka sami hijitang yasa nakakambati asoka muda siyang kema itamang kalmutamang ika isani katawana sama nama rasita sama so tinga santi tete tande sang mang kalmutamang te mali samba surata naparoy yang kichibi chang yuchiwa hurang wa Sakya Zuba yang ratanang banitang nano sa mga tiyat nakate na tambi pati ratanang banitang tinaso dyan sa pati hundo ay yang wiro kamat ang banitang
ตังยทัสสกยาสกยมุนิสัมมาหิโตนะธัมเมนะสัมมติกินจิธัมปิธัมมิรัตนังมณีตังอิตินะสัจเจนะสวัสดิโหนโตยังบุรัสเสโตปริวันเยสุจิงสมาธิอนันตปิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมุนมิจติอิธัมปิธัมมิรัตนังมณีตังอิตินะสัจเจนะสวัสดิโหนติเยบุคราทัสสะสังมัสสะจจตาริสัญญิบุหานิโหนติเตทักขิเนยสุขขัสสะสาวกายติสุทินานิมหาภารณีอิธัมปิสังฆรัตนังมณีตังอิตินะสัจเจนะสวัสดิโหนโตEso masana lahina ni kamino kola masasa nam hite pati patama tang wikai hara tama tani miting bitamana yang isang kira tanang binitang dana sajana subati honto hinang burunang nawang nati samawang wala tati tayo tiki papasaming tiki na pisha biruli hisanda ibinti tiraya tang yang bati po tang pisang kira tanang binitang dana sajana subati honto บทที่13บทสวดธรรมบทสหัสสวะอัตตาเวทิตังสโยยะจายังอิโตระปัชชาตันตสะโพสะสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันตโพนะมาโรสหปามุนาจิตังอภจิตังกโยระตถารูปัสสะชันตุโนบทที่14บทสวดเกสปุตตสูตรหาสิตามิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหัตสัมมาสัมพุทเทนะยะตุมหิมานุสเวนะมาปรมาปรายมาอิติกิรายมาปฏิกสัมปทานเนนะมาตักตะโหตุมานะยะคะเฮหัมมาอาปริปริวิระเกนะมาทิตินิชานะขันติยามาอวรูปตายามาสามโนกรุยธาตุเมเหอัตนาวะอนัยทะอิเมธรรมะกุศลอิเมธรรมะสวัชชาอิเมธรรมะบิญญูคหหิตาอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขยะสังวัตันติอาราตุเมยะปัชชาหิยะทัตตะตุเมอาราณาวาชาเนยะทะอิเมธรรมะกุศลอิเมธรรมะวะชาอิเมธรรมะบิญญูปัสสะอิเมธรรมะสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขยะสังวัตันติอาราตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยธาติบทที่15บทโสปนิยโสปนิยติชีวิตมามายุงชุรุปนิทัสสานาสันดานายังวยังมรุเนเปกมโนปุญญานิอายุรัฐสุขวหานิอุปนิยติชีวิตมายังรูปนิทัสสานาสันติดานายังวยังมรุเนเปกมโนรุกมิสังปัจเจตันติโปเกโยระกายนะสังโยโมปัจจยาอุทเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนปโกโรติปุญญังนัมมหาเวรคติธรรมจาริงอมุจิเจโนสุขมหาติเอกานิสังโสธมิสุจิเนอรูปติงขจันติธรรมจาริสัพพิสังขารานิจจติยะถาปัญญายปัสสติยะถานิมินติทุกเขสัมภคุวิตุติยาสัพพิสังขาราทุกชาติยะถาปัญญายปัสสติยะถานิมินติทุกเขสัมภคุวิตุติยาสัพพิธรรมานัตติยะถาปัญญายปัสสติยะถานิมินติทุกเขสัมภคุวิตุติยาอันนี้พระบทสวดอปันนะกัจฉตุอปานากัจฉเมเกติยังอากุตากิกาเอตสัสนายเมทวีสังคันเฮยะอปันนกังอาหุเมสรนังยันติปัปปะตานิวนานิจาอารามรุขเจติยานิมนุสสาอยตาชิตาเนตังโคสรนังเกมังเนตังสารนมุตตมังเนตังสารนมาคัมมาสัพพะทุกขปะโมจติโยจะพุทธะธรรมันจะสังขันจะสารนังคตาจตาริอริยสัจจานิสมัปัญญายปัสสติทุกขังทุสมุปปาทังทุกขสาจะอติกมังอริยันจะอัตถังขิกังทุกขูปสัมมาคามินังเอตังโคสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมาสัพพะทุกขปะโมจติบทที่17บทสวดพระเทกรัตถคถาตีตังนานาวะขเมยนาปะตังกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยสติตัมมหินันตังปะตัญจานาคตังสิ่งใดที่ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันรับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมันรัตสัพพิปัสสติสังฆังสังขุปังตังวิปัสสามานิปุรุหะเยก็บอกในเห็นแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่ต้องแค่ไม่คอนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นพึงให้บุคคลเกิดเชฟกิจมาสัพพังโกชัญญามรังสุเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละให้รู้จะรู้ความตายในวันพรุ่งนั้นให้รู้สังขารเตนะมหาเจนินะมัจจุนาเพราะความผิดเป็นกรรมจุดาเพิ่งมีเสนาเย็นนั้นจะไม่มีกฎทั้งใดบางวิหารมาตบิงโหตมตังหิตังเอวเดกรโตติสันโตจิคติมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเป็นบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั่นแปลว่าผู้มีรติหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดแลบทที่18หมดสวดเพียรปัญจเวกคณะบาทาจารย์ที่ธรรมันจะนอนนี่ตีตามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมกับความแก่เป็นไม่ได้ปัญญาที่ธรรมะพยาติกันนะตีตาเรามีความเจ็บแค่เป็นธรรมดาจะร่วมกับเจ็บแค่เป็นไม่ได้มารุณาธรรมะนี้มันรังนะตีตามีความตายเป็นธรรมดาจะต้องพ้นความตายเป็นไม่ได้เฮมิบิเฮนะนะไปเห็นนะปะโบเวนะปะโบเขาจะเป็นปิดต่างๆว่าจะต้องพักจากของเราจะได้ใช้ให้สิ้นไปกรรมสกรรมิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณา
เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้มีผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดกรรมมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกะวะตัสสะทายาทาปะวิสามิเราจะทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็ว่าจะท่านได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปวังอภิหิอภิญญาบัจจุวิสกิจพังเราทั้งหลายคงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทินวันที่19โสเทวตาวิโยชนะข้าสัตว์ทุกขปตานิทุกขาพยาปตานิพยาเจ้ากับปตานิโสกหันตุสเปปิปานิโนเวตาตุจำหิสัมมาทังมิสัมมาทังสุเทวันโมทันตุสัมมาทังมิติยาอนันตุสัตยาจิหังคัมปุสัพพทาอนุนาภิรตาหันตุขันตุเทวตากตาสัพเพพุทธปาราปตาปัจจิกานังยัมพังอนันตานาจเจเจนะรักขิธรรมิสัพพโสบทที่20โสเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวัจนิจุเวคเรปฏิคเรเตหิงตรุงธรรมธรรมเนนะภวันตุปุจิตาสุติงุโรนเตถาวิหารมันตุเรเทราจมัชนัมวะกาจวิกโวสธรรมิกาตนาปฏิอุปสกาธรรมะเทสานิกมัจิสุราสัมปันโพธิสุขิตาภวันตุเตชราปุจเยปิจอันสัมภวาอนิสสัตโอปปติกาเอนิกานัมวรังปฏิจเตวิวิทุกัสสะกโรนตุสังขยังตุจิรังสุตังธรรมังธรรมตุราปุกุระสังโฆหันตุสัมมาคโวAtaya Sahitaya Amhirakatu Satamo Sape Vidhamacharino Budding Samamunayama Sami Ari Yapavetite Rishve Baswasapha Patitana Katha Bunyasika Tasa Yananda Taka Ime Nesanta Pakino Honto Satananda Pamanaka Yevita Gunabanda Damai Hamata Vita Chiyotitam Atahitawa Anyamachavarino Satatitanti Rokasamin Tepomachatu Yonikavan Ekatu Kara Sangsaranta Bhava Bhave Atanye Paritana Myanumatan Te Yang Ye Jimang Napachananti Teva Te Sang Nivet ยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วโดยชนเหล่าใดเป็นที่เราผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ให้เห็นสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิ3เกิดในกำเนิด4มีขันธ์5และขันธ์1และขันธ์4ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดก็ไม่ทราบการให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเฮตุนาสัพเพสัตตาสัทธะโหนตุเวราสุขชีวิโนเยมะปะทันจาปะโพนตุเตสะสาสัจตังสุภาว่าเหตุคือแห่งอนุโมทนาแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้ได้ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสุภาพปริตภคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีเกิดมีแก่ครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอวยพรให้แก่ครอบครัวของข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งบาลีวินาศโดยมนต์นี้สิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3สิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระบริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ